สบายดีว่าทุกคนเนาะสบายดีเข้าสู่ซ่องติ๊กสาวลาวร้องสารเนาะวันนี้จะพามาเบิ่งบรรยากาศอยู่ทางโรงเรียนเนาะข้างหลังโรงเรียนประถมแล้วก็เป็นทางหน้าโรงเรียนมัธยมนำอันนี้จะเป็นทุ่งนาเนาะทุ่งนาของประชาชนแถวนี้งามทุกคนรู้ไหมเขียวหุ้มขนาดแดดก็ฮ้อนเนาะอันนี้เป็นงัวของครูยุ่งเฮียนนี่แหละเนาะนี่ก็เป็นดินหุงเฮียนได้นี่ดินของหุงเฮียนแต่เพิ่นยังบ่ทันได้ปลูกสร้างอย่างเทื่อเนาะยังเป็นดินว่างอยู่มันก็เลยเอางัวมาปล่อยซะนี่ให้มันกินหญ้าเพราะว่าหญ้าอยู่นี่งามแหงเนาะงามหลายมีห้าตัวอยู่นี่2ตัวแล้วก็อยู่พูดอีก3ตัวเนาะเห็นป่ะทุกคนนะฝนตกใส่มื้อเช้านี่เนาะฝนแห้งว่าคิดว่าสิบ่แดดล่ะสุดท้ายก็แดดเอาแท้เอาว่านี่เนาะบรรยากาศหน้าโรงเรียนและหลังโรงเรียนจะไปถ่ายโรงเรียนให้เบิ่งเนาะยานซ่องจะปิวอีกทุกคน มันจะเอาบรรยากาศมาให้เบิ่งแบบฮ้อนขนาดทุกคนเนี่ยสอดบดมือเนี่ยน่าจะมันเลยเนาะจะเอาบรรยากาศทางหลังโรงเรียนประถมแล้วก็หน้าโรงเรียนมัธยมเป็นทางหน้าโรงเรียนมัธยมเนาะอันนี้เนาะแต่ไทยเบื้องหลังอะไรก็มันปิวอีกก็ถ่ายบรรยากาศของวันนี้ให้เบิ่งเนาะแล้วก็ขอให้ทุกคนฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเนาะเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปเด้อเพราะว่าซ่องเก้าปิวแล้วขอฝากซ่องใหม่เนาะติ๊กสาวลาว